ดูคนเยอะจังเลยเนี่ยเด็กตัดมาแล้วออกมาแล้วตัวอะไรออกมาก่อนนั่นไงมีอะไรมาหน่ะดูสิวันนี้แน่นเลยกันเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับสวัสดีร้านอยู่แล้วก็ผมจากโรงเรียนต่างๆด้วยนะครับผมมีชื่อว่านายทุพงศ์เสือนาและผมชื่อเล่นชื่ออามนะครับเป็นเจ้าหน้าที่บรรยายโชว์ความสามารถในวันนี้นะครับผมโชว์ความสามารถของเรามีหมดอยู่2 ข้อเท่านั้นนะครับผมข้อแรกห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มขึ้นมารับประทานในระหว่างการโชว์เด็ดขาดเลยข้อ2ห้ามรวมคุณยืนในระหว่างการโชว์เด็ดขาดเลยเหมือนกันขอให้น้องๆอยู่ทุกท่านปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและตัวเราบรรดาสัตว์ป่าที่จะมาโชว์ในวันนี้นะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเรามาพบกับประธานในพิธีเราเลยแล้วกันนี่มาออกมาแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเฟรนของเราครับผมเห็นฟ้าอามฟ้าอยู่ไหนไอ้โชว์ตัวด้านหน้าเวทีอยู่แล้วมาแล้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องเฟรนของเราหรือน้องอยู่ไม่ใช่รู้จักไม่เห็นน้องเฟรนของเราเป็นตัวอะไรยกมือขึ้นเลยตัวอะไรขอเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งแล้วกันบอกไว้กับตัวเองด้วยนะตัวนี้คุณแพ้นั่นเองนะครับตัวสีขาวไม่ชื่อว่าเราอ่านตัวสีน้ำตาลไม่ชื่อว่าเรามาแล้วตัวสีขาวนี่ผมสังเกตดูตัวสีขาวไว้พวกนี้เขาเป็นสัตว์ขาวจริงที่มีความสามารถมากมายเลยเขาสามารถปีนต้นไม้ได้สามารถปีนภูเขาได้นั่นเองที่นั่นเขาอยู่แถวเอเชียบ้านเราอาหารของเขาจะเป็นพวกใบไม้และหญ้าชนิดต่างๆนั่นเองคนนี้เขามีความสามารถมากมายเลยในประเทศไทยหรือทั่วโลกมีมากกว่า300 สายพันธุ์ด้วยกันตัวนี้คือ1 ใน 300 สายพันธุ์ของประเทศไทยและพื้นที่สวนสนุกราชธานีของเรามีอยู่นั่นเองสำหรับน้องเพลงของเราเมื่อกี้ในประธานพิธีของเรามาโชว์ตัวที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูรายการที่2ของเรามาพบกับดารารับเชิญน้องยาย่าและพี่มานั่นเองพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องยาย่าและพี่มาของเราเลยยาย่าจ้าพี่มาจ้าอยู่ไหนโชว์ตัวด้านหน้าเวทีเลยนะมาแล้วน้องยาย่าเราบอกใจเย็นพ่อใจเย็นอย่าลงไปโชว์ตัวด้านหน้าเวทีดาราของเราบอกขอแต่งตัวก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่งใจเย็นหมาที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องยาย่าของเราในวันนี้มีใครรู้จักผู้บ่าวน้องยาย่าของเรามีตัวอะไรมีใครรู้จักไหมโอ้ยบอกมือกับตัวเองด้วยเราคุณรู้จักไหมเลยตัวนี้ไม่ใช่น้องยาย่าเลยน้องไม่ใหญ่แผ่พยาวไม่น้องที่จริงแล้วเขาไม่สามารถสะบัดผมใส่เราได้จะมีเฉพาะในการ์ตูนหรือนิยายเท่านั้นการป้องกันตัวเขาจะเป็นลักษณะการพองขนขึ้นแล้วถอยหลังชนนั่นเองที่ก็เลยเขาอยู่แถวเอเชียบ้านเราอาหารของเขาจะเป็นพวกพืชชนิดต่างๆพวกรากไม้หรือหน่อไม้นั่นเองและเขาสามารถกินกระดูกได้ด้วยที่เขากินกระดูกเป็นอาหารด้วยเป็นการเสริมแคลเซียมให้กับร่างกายของเขานั่นเองเพื่อให้ร่างกายของเขามีความแข็งแรงนั่นเองสังเกตดูไปคนที่ไม่แผ่ขาวดำตรงนั้นได้เลยนะครับถ้าเราโดนฝนเขาขึ้นไประดับความปวดจะพุ่งเท่ากับปลาดุกต่ำเลยก็ว่าได้เลยระดับความปวดของคนของเขานั่นเองมาแล้วตัวใหญ่ยากไปแล้วขอให้ทุกตัวพี่มาก่อนแล้วกันน้องๆหนูๆมีใครว่าพี่มาของเราหล่อบ้างพาพี่มาของเราหล่อขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่มาของเราเลยครับผมพี่มาครับผมยังรู้จักน้องๆหนูๆเท่าไหร่น้องๆหนูมีใครรู้จักไหมทำไมเรียกว่าพี่มามีใครรู้จักไหมเขาคือมาปาลุนหรือเปล่าใช่ไหมใช่พี่มาปาลุนหรือเปล่าตรงนี้นะผมที่เรียกว่าพี่มาหรือเจ้าเรียกว่าที่เรียกว่าพี่มานะครับเขาชอบเคี้ยวหมากเป็นชีวิตจิตใจนั่นเองเราจึงเรียกว่าพี่มานั่นเองพี่มาครับผมวันนี้พี่เคี้ยวหมากออกมาก่อนโชว์เลยครับพี่ยังไม่ได้เคี้ยวเลยพี่งั้นกลับไปโชว์กลับไปเคี้ยวหมากก่อนนะพี่นะผมกลัวพี่เป็นลมกลางเวทีเราได้นะครับอันนี้ล้อเล่นนะครับล้อเล่นยังไม่หมดรายการนะครับพี่หมากของเรายังกลับเข้าบ้านไม่ได้ตัวนี้เป็นการสอนให้รู้ว่ามนุษย์กับสัตว์ป่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้โดยที่เราไม่ไปทำลายเขาไม่มาทำลาย